สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mac Beater Thailand Channel นะครับคลิปนี้แน่นอนครับเราจะมารีวิวเจ้า Fujin Amoral นะครับหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Fujin Amoral Amoral นี่แปลว่ามรกตมรกต Fujin ยักษ์เหรอยักษ์มรกต โอเคตามนี้แล้วกันนะก็ คือง่ายๆเขาเอา Fujin Black นะครับเอามาแปลงโฉมนะครับเป็นรีคัลเลอร์มาทำตัวนี้ตัวเดียวด้วยนะทำอยู่ตัวเดียวด้วยนะที่เป็นตัวนี้นะครับซึ่งเขาไม่ยอมทำ Lightning Mill นะครับเป็น Lightning Amoral บ้างนะครับก็เอาให้เขาเป็นมรกตอยู่แค่ตัวเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีเทลรอบๆกันนะครับผมอ่ะอันนี้นะเดี๋ยวอ่านกติกากันเองนะครับตามนี้โอเคครับพอเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนจะเล่นอธิบายใหม่อยู่แล้วนะแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับเป็นดีเทลประมาณนี้สังเกตไหมครับว่ากล่องใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเป็นดีเทลข้างหลังแต่พอเป็นกล่องเล็กๆอ่ะข้างหลังเนี่ยเป็นขายของแล้วก็จะสลับกันนี่ดีเทลของกล่องเล็กเป็นด้านข้างนะครับแต่ว่าพอเป็นกล่องใหญ่เนี่ยขายของอยู่ด้านข้างแทนประมาณนี้นะครับกล่องเขาข้างบนนะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับ Fujin Amoral นะครับตามภาพตรงนี้เขียนว่า Bottle Man Fujin Amoral นะครับผมโอเคข้างล่างก็เป็นเหมือนเดิมนะครับของ KC Toy นะเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมก็เห็นคนอื่นรีวิวมานานนะฮะตอนแรกอ่ะผมยอมรับว่าผมก็แกะข้างบนเหมือนกันแกะกิจนี้แล้วแกะแต่จริงแกะข้างบนเนี่ยมันเสี่ยงทำกล่องขาดง่ายมากๆนะครับถ้าใครแบบต้องการถนอมกล่องนิดนึงแนะนำแกะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเซฟที่สุดแล้วนะครับแกะง่ายที่สุดด้วยเห็นไหมเพราะผมแกะข้างบนขาดมาคลิปสองคลิปแล้วแหละช่วงแรกๆที่ทำเนี่ยมันไม่ค่อยเวิร์คครับแกะปูดนะครับช่วยได้เยอะจริงนี่ก็ยังเหมือนเดิมทุกกล่องยังเป็นตัวนี้ตัวซับเหมือนเดิมนะครับโอเคหมดแล้วนะแผ่นประกอบใหญ่มากนะโอ้โหสติกเกอร์ก็เยอะเช่นกันโคตรเยอะเลยอ่ะเรามาดูส่วนประกอบตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับสวยทีเดียวนะครับอ๋อที่ยินกิ้งๆมันเป็นไอ้นี่เศษส่วนเท้านะครับอันนี้ก็จะเป็นฝา Exclusive เฉพาะของ Fujin Amoral นะครับไม่มีแยกขายแล้วก็หาซื้อนอกแพ็คไม่ได้นะครับต้องซื้อตัวนี้นะครับถึงจะได้ฝาขาวนะครับที่เป็นเมทัลนะครับคอก็เหมือนเดิมนะแต่เป็นสีเหลืองผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าผมลืมไปแล้วว่าขอเดิมสีอะไรเฮ้ยนี่ก็เป็นสีออกมินมินนะครับก็สวยใช้ได้เลยแล้วก็ส่วนประกอบทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่แค่3ห่อใหญ่ๆประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสติกเกอร์กันนะครับเนื้อในจะเป็นยังไงสวยทีเดียวนะครับแกะยากเหมือนเดิมมาดูทรงแล้วแปะยากโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับปะ
เอาละครับในที่สุดก็มาถึงช่วงคามิวซ่าเชลนทริคภารกิจพิชิตขวดน้ำนั่นเองนะครับผมโดยที่ภารกิจนี้เราจะต้องยิงขวดน้ำให้ล้มให้ได้ภายในกระสุนนัดเดียวเท่านั้นนะครับและจะต้องมีระยะห่างนะครับตั้งแต่3 4 5ขวดน้ำขึ้นไปนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ระยะ3ขวดก่อนนะครับนะครับโอเคครับสำหรับช่วงพูดคุยท้ายคลิปนี้นะครับตัวนี้โมตัวนี้นะครับก็คือโมแบบฟูจินแบ็กเหมือนเดิมมันแค่เปลี่ยนเนื้อพลาสติกเป็นสีอื่นแค่นั้นไม่ได้มีการแก้ไขตรงส่วนนี้ที่หลายๆคนสงสัยว่าตัวนี้ทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนการหลุดง่ายของฟูจินแบ็กไหมฟูจินแอมเบรลก็เหมือนเดิมครับมันก็หลุดง่ายเหมือนเดิมนะครับคือลักษณะการยิงอ่ะผมไม่ค่อยมั่นใจนิดหน่อยเนื่องเกี่ยวกับการบีบตรงนี้นะครับคือในจังหวะที่สามารถยิงลูกออกไปแรงๆได้เนี่ยคือมันจะต้องเค้นตรงนี้พอประมาณเลยแล้วเวลายิงออกมาตัวมันจะนิ่งพอที่ทำให้ตัวนี้ไม่หลุดแต่ในจังหวะที่บีบไม่ดีพอนะครับมันก็ทำให้ตรงนี้นะตรงนี้มันหลุดจากการสั่นสะเทือนของตรงนี้ได้ก็คือหลุดกระจายสักสองรอบได้เลยนะครับที่ลองทดสอบดูนะครับแล้วก็การคอนโทรลตรงนี้ก็ยังเป็นคอนโทรลที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับสำหรับสาย power นะอันนี้ก็โปรดเข้าใจไปด้วยนะครับว่าตัวนี้นะครับทำสติกเกอร์ใหม่นะครับทำสีใหม่แต่ว่ายังใช้โมเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้มีการแก้ไขแต่อย่างใดนะอันนี้บอกไว้นะครับผมส่วนล่างมังกรนะครับก็ยังรักษามาตรฐานเดิมนะครับมันก็คือเอาตัวนี้ไปรวมกับตัวใสนะครับไลจิ้งมิลนะครับออกมาไม่ต้องทำสีไลจิ้งมิลก็สวยนะครับตามภาพนี้เห็นไหมผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับถ้าเทียบกับตัวออริจินอลตัวออริจินอลก็สวยนะแต่ว่าอันนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงก็ดูดีขึ้นนะครับตัวนี้โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับใส่มังกรนะครับก็แนะนำว่าควรจะมีไว้เลยนะครับผมทั้ง2เวอร์ชันนะครับผมก็ทาคาร่าหาเรื่องกินกันเราอีกแล้วนะครับผมก็สวยจริงๆนะอันนี้บอกเลยว่าสวยสวยมากๆนะครับชื่นชอบเลยนะไม่ผิดหวังนะฮะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะสีนี้ใส่แล้วจะเป็นยังไง
เออสวยกว่าสีดำอีกนะฮะแต่ความรู้สึกโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างยังไงหรือว่ามีอะไรอยากให้รีวิวที่ชัดแล้วก็ลึกกว่านี้ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย